สวัสดีค่ะครับพบกับ Sustainability Move Series ของ Baker McKenzie กันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราได้พูดคุยกันไปในตอนที่แล้วเกี่ยวกับ ESG ด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ได้มีการพูดถึงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องภาวะโลกร้อนซึ่งก็เป็นแรงผลักดันนะคะให้เวทีระดับโลกได้กำหนดทิศทางใหม่ออกมาเพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหานี้นะคะ ซึ่งหนึ่งในแนวทางที่ได้ออกมาก็คือการเก็บภาษีคาร์บอนของสหภาพยุโรปหรือ Carbon Border Adjustment Mechanism หรือตัวย่อคือ CBAM นั่นเองนะคะ ซึ่งผู้ชมบางท่านอาจจะเคยได้ยินหรือว่าได้เห็นคำว่า CBAM กันบ้างแล้ว แต่ก็อาจจะยังไม่แน่ใจว่า CBAM เนี่ยคืออะไรแล้วก็จะมีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับประเทศไทยและธุรกิจในประเทศไทยนะคะ วันนี้เราก็อยากที่จะมาแนะนำให้ผู้ประกอบธุรกิจได้รู้จักกับการเก็บภาษีคาร์บอนหรือ CBAM กันเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากพาร์ทเนอร์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในทีม ESG ของ Baker McKenzie จะมาร่วมพูดคุยกันในหัวข้อนี้นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยคุณบุรินทร์สานุชคุณออนสิริสมานมิตรแล้วก็คุณน้ำเอกเล็กเฟื่องฟูค่ะ ก่อนอื่นอยากให้ช่วยอธิบายนิดนึงค่ะว่า CBAM คืออะไรแล้วก็มีที่มาที่ไปอย่างไรครับก็จะเท้าความกลับไปถึง COP26 นะฮะซึ่งเป็นการประชุมครั้งสำคัญนะฮะที่ประเทศต่างๆมาร่วมทำความตกลงเกี่ยวกับกลไกความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อให้บรรลุเป้าหมายสำคัญนะฮะก็คือการลดอุณหภูมิโลกไม่ให้สูงขึ้นเกิน2องศาเซลเซียสโดยตั้งเป้าไว้ที่ 1.5 องศาเซลเซียสซึ่งจากข้อตกลงเนี่ยนะครับสหภาพยุโรปหรือ EU เนี่ยได้มีการผลักดันให้อุตสาหกรรมต่างๆภายใน EU เนี่ยต้องดำเนินการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยแล้วก็เป็นผลให้ต้นทุนของอุตสาหกรรมภายใน EU เนี่ยสูงขึ้นมากนะเนื่องจากต้องมีการไปปรับปรุงเทคโนโลยีรวมทั้งซื้อคาร์บอนเครดิตมาออฟเซตกับการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอุตสาหกรรมใน EU นี่เมื่อต้นทุนสูงขึ้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือผู้ประกอบการหลายรายนะย้ายฐานการผลิตออกไปจาก EU นะหรือเปลี่ยนไปนำเข้าวัตถุดิบจากประเทศที่ยังไม่มีมาตรการควบคุมการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เคร่งครัดเหมือนใน EU ทำให้ต้นทุนของผู้ประกอบการเนี่ยลดลงในแง่ผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคก็จะเลือกซื้อสินค้านำเข้าจากประเทศนอกสภาพยุโรปเพราะมีราคาที่ถูกกว่าด้วยเหตุเหล่านี้ผู้ประกอบการใน EU ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบนะครับเพราะต้นทุนแพงกว่าก็ไม่สามารถแข่งขันกับสินค้านอก EU ได้ผลสุดท้ายเนี่ยก็ทำให้ EU เองก็ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะครับเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้จะมีการนำ CBAM มาใช้ในการปรับราคาของสินค้านำเข้าโดยให้คิดรวมปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่แท้จริงในกระบวนการผลิตของสินค้านั้นนะฮะจากแต่ละประเทศเพื่อให้เกิดความสมดุลและก็ความเป็นธรรมต่อผู้ผลิตและผู้ประกอบการใน EU เนี่ยผมจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่ามาตรการ CBAM เนี่ยฮะก็คือการคิดค่าคาร์บอนแฝงหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า embedded carbon จากสินค้าที่ผลิตภายในประเทศนอก EU และนำเข้ามาใน EU มาคำนวณนะเพื่อหาปริมาณคาร์บอนจากการผลิตสินค้านั้นอันนี้พอมาดูแล้วเนี่ยถ้าค่าคาร์บอนเนี่ยเกินมาตรฐานที่ EU กำหนดเนี่ยผู้นำเข้าสินค้าเนี่ยจะต้องซื้อใบรับรองการปล่อยก๊าซคาร์บอนหรือ CBAM Certificate เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นการจ่ายภาษีนะฮะในการปล่อยก๊าซคาร์บอนที่เกินกว่ามาตรฐานที่ EU กำหนดครับพูดโดยสรุปอีกทีก็คือต้องมีการจ่ายภาษีแบบใหม่นะสำหรับสินค้าที่ผลิตนอก EU เพื่อชดเชยส่วนต่างระหว่าง embedded carbon จากสินค้านั้นแล้วก็ค่าคาร์บอนตามมาตรฐานที่ EU กำหนดครับค่ะแล้วตัว CBAM นี่คือครอบคลุมสินค้าแล้วก็ธุรกิจอะไรบ้างคะค่ะในส่วนนี้นะคะเบื้องต้นเนี่ยคือที่มีการพูดคุยกันอยู่นะคะในสภาพยุโรปก็คือว่า CBAM เนี่ยจะครอบคลุมสินค้านำเข้าบางประเภทที่ปล่อยคาร์บอนสูงตัวอย่างเช่นซีเมนต์เหล็กก้าอลูมิเนียมปุ๋ยหลอดไฟฟ้าค่ะคือโดยหลักการเนี่ยผู้นำเข้าอะค่ะเขาก็จะต้องเอ่อ มาดูว่าถ้าจะนำสินค้าพวกนี้ค่ะเข้ามาในสภาพยุโรปก็คือมีหน้าที่ที่จะต้องไปยื่นตัว CBAM Declaration เพื่อรายงานว่าสินค้าเนี่ยมีการปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่หรืออย่างที่เมื่อกี้คุณบุรินทร์กล่าวไปนะคะว่าจะมีคาร์บอนแฝงเท่าไหร่ก็คือดูจากมาตรฐานว่าปกติแล้วเนี่ยสหภาพยุโรปให้กำหนดให้สินค้าประเภทนี้สามารถปล่อยคาร์บอนได้ไม่เกินเท่าไหร่เพราะฉะนั้นส่วนที่เกินเนี่ยก็คือจะต้องไปซื้อ Certificate เพิ่มขึ้น
แล้ว CBAM นี้มีการเริ่มบังคับใช้แล้วหรือยังคะหรือว่าจะเริ่มใช้บังคับเมื่อไหร่ค่ะคือในขณะนี้นะคะสหภาพยุโรปเนี่ยค่ะก็กำลังมีการร่างกฎหมายตัวนี้อยู่นะคะแล้วก็คาดว่าจะแล้วเสร็จเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณปี2565นะคะแล้วก็จะเริ่มมีการนำมาใช้เนี่ย1 มกราคม 2566แต่ว่าในช่วง3 ปีแรกอะค่ะตั้งแต่1 มกราคม 2566เนี่ยจะยังเป็นช่วง transition period เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นก็คือจะให้ผู้นำเข้าเนี่ยมีการรายงานมีการรวบรวมข้อมูลแล้วก็รายงานว่ามีการนำคาร์บอนแฝงที่เกินมาเนี่ยปริมาณเท่าไหร่แต่ว่าที่จะเริ่มใช้จริงๆในการที่ผู้นำเข้าเนี่ยจะต้องไปซื้อตัว CBAM Certificate นะคะก็คือจะเป็นในอีก3 ปีข้างหน้าก็คือตอนแรกเนี่ยมีความตั้งใจที่จะเป็น1 มกราคม 2569นะคะแต่ว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเสนอว่าถ้าเกิดว่าจะให้ทำเร็วขึ้นเป็น1 มกราคม 2568นะคะอันนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างพิจารณาแล้วในส่วนของประเทศไทยอะค่ะเรื่อง CBM เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับประเทศไทยแล้วก็ธุรกิจในไทยได้ยังไงบ้างคะค่ะในส่วนนี้นะคะก็คือว่าถ้ามีผู้ประกอบการนะคะที่ผลิตสินค้าตามที่ CBM กำหนดนะคะอย่างที่เรียนไปเบื้องต้นเช่นซีเมนต์เหล็กก้าในลักษณะนี้แล้วมีการส่งไปขายที่สหภาพยุโรปอันนี้เป็นแค่สินค้าเบื้องต้นนะคะที่สหภาพยุโรปพิจารณาอยู่ตอนนี้แต่ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะขยายขอบเขตสินค้าไปครอบคลุมทุกประเภทได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราขายไปเนี่ยก็จะทำให้ผู้นำเข้าของเราคู่ค้าของเราที่สหภาพยุโรปเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในการที่จะต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อ CBAM Certificate นะคะถ้าเกิดว่าปริมาณค่าคาร์บอนเราเนี่ยเกินกว่ามาตรฐานที่เขากำหนดไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะก็มีความเป็นไปได้ที่ผู้นำเข้าเนี่ยอาจจะพิจารณาเลือกไปซื้อสินค้าในลักษณะนี้จากประเทศอื่นหรือโรงงานอื่นหรือจากผู้ผลิตที่มีความสามารถในการผลิตและสามารถควบคุมปริมาณคาร์บอนให้อยู่ในค่ามาตรฐานได้ด้วยอย่างนี้ค่ะค่ะเพื่อเป็นการสรุปปิดท้ายนะคะอยากคุณน้ำเอกช่วยอธิบายผลในอนาคตกับเราในเรื่องนี้นิดนึงค่ะอ๋อครับคือผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่อง CBAM หรือว่าการลดการเลื่อนกระจกจริงๆมันคงเป็นเรื่องที่พวกเราคงมองข้ามกันไม่ได้อีกต่อไปนะครับเพราะว่ามันเป็นเทรนด์ของโลกที่มาอยู่แล้วนะครับแล้วอย่าง CBAM อย่างนี้เองจริงๆมันก็กำลังจะมาเป็นกฎหมายที่ใช้บังคับในสหภาพยุโรปแล้วผมก็ยังมองอยู่ว่าไอ้มาตรการ CBAM ตรงเนี้ยจริงๆก็เดี๋ยวอาจจะถูกผลักดันต่อไปให้กลายเป็นเหมือนเป็นมาตรฐานใหม่ที่มีผลบังคับใช้กันทั่วโลกไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆสำหรับเมืองไทยเองหรือผู้ประกอบการในเมืองไทยเองถ้าเราไม่รีบศึกษาแล้วปรับตัวเนี่ยผลสุดท้ายเราก็อาจจะตามกฎเกณฑ์พวกนี้ไม่ทันส่งออกไปประเทศไหนก็ไม่มีใครซื้อสินค้าเรานะครับเพราะเขาก็ต้องจ่ายภาษีหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคาร์บอนพวกนี้เพิ่มนะครับทีนี้ผมว่าพวกนี้มันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะทำกันได้ข้ามคืนนะครับมันต้องเตรียมตัวและใช้เวลาค่อนข้างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เริ่มก่อนศึกษาก่อนเนี่ยผมมองว่าก็จะได้เปรียบนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เริ่มทำไม่เริ่มปรับตัวตอนนี้เลยผลสุดท้ายเราเป็นคนตกขบวนรถไฟอะครับพอคิดอีกทีว่าจะต้องเริ่มทำก็สายไปละผลสุดท้ายตื่นมาแล้วไม่มีคนจะมาลงทุนหรือมาซื้อสินค้าทำธุรกิจกับเราแล้วนะครับคือเพราะว่าเราอยู่ดีๆเราจะคิดแค่ว่าอ๋อเราแค่อยากจะลดปล่อย CO2 เราก็แค่ควบคุมการผลิตของเราให้มีประสิทธิภาพก็พอละผมไม่ต้องไปลงทุนไม่ต้องไปศึกษาอะไรเพิ่มแต่จริงๆมันก็ไม่พอนะครับผมมองว่าอันนั้นมันก็อาจจะไม่พอที่จะทำให้เราไปถึงบรรลุเป้าหมายการลดคาร์บอนได้นะครับผมว่ามันก็ต้องเริ่มศึกษาพัฒนากันตั้งแต่ตอนนี้แล้วล่ะครับค่ะขอบคุณมากนะคะก็จะเห็นว่าในเรื่องนี้เนี่ยก็การเก็บภาษีคาร์บอนหรือ CBAM เนี่ยก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญแล้วก็จะต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวด้วยนะคะเป็นเรื่องที่เหมือนคุณน้ำเอกบอกไม่ได้สามารถทำได้ในชั่วข้ามคืนค่ะก็ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณทีม ESG มากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันแล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมก็จะได้รับความรู้เพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเก็บภาษีคาร์บอนหรือว่า CBAM ไปไม่มากก็น้อยนะคะในเรื่องของ ESG ค่ะก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจนะคะที่เราจะหยิบยกมาพูดคุยกันในอนาคตก็ยังไงก็ขอฝากช่วยติดตามนะคะคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณมากค่ะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ